ไซอิ๋วตอนที่3มาแล้ว ตอนนี้หงอคงกำลังจะไปเจอเพื่อนๆแล้ว ไปรับชมกันเลย หลังจากเดินทางรอนแรมผ่านขุนเขาและป่าลึกมาหลายวัน พระถังซัมจั๋งและหงอคงก็มาถึงหมู่บ้านเก๋าสงที่ดูเงียบเหงาแปลกๆ ชาวบ้านต่างปิดประตูเงียบเชียบ จนกระทั่งพวกเขาไปพบกับเศรษฐีเก๋าเจ้าบ้านที่กำลังนั่งกุมขมับด้วยความทุกข์ใจ สวัสดีท่านเศรษฐีเกาข้าพเจ้าคือพระถังซัมจั๋ง ท่านผู้ใจบุญช่วยลูกสาวข้าด้วย เศรษฐีเก๋าร้องขอ มีปีศาจตนหนึ่งมันมาลักพาตัวลูกสาวข้าไปขังไว้ในห้องหอ มันอ้างตัวเป็นลูกเขยข้าแต่มันกินจุราวกับพายุ และแถมหน้าตาก็น่าเกลียดน่ากลัวเหลือเกิน หงอคงได้ยินดังนั้นก็หูผึ่งดวงตาเป็นประกายฮ่าฮ่าอาจารย์งานถนัดข้าเลย เรื่องปราบปีศาจเนี่ยท่านพักผ่อนเถอะเดี๋ยวข้าจัดการเอง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต พุทธังธัมมังสรณังคัจฉามิอัตถี คืนนั้นหงอคงใช้วิชา 72 พลาย แปลงกายเป็นแม่นางเก๋าลูกสาวเศรษฐี นั่งรออยู่ในห้องหออันมืดสลัว ไม่นานนักเสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้น พร้อมกับกลิ่นเหล้าที่คละคลุ้ง ประตูถูกผลักออก เผยให้เห็นร่างสูงใหญ่ ผิวคล้ำ หูยาวพเยอะพยาบ และมีจมูกหมูอันเป็นเอกลักษณ์ น้องหญิงจ๋าพี่เขยมาแล้วจ้ะ คืนนี้เรามาดื่มฉลองกันหน่อยไหม ปีศาจหมูเดินเข้ามาหมายจะกอดเมียรัก หงอคงในร่างหญิงสาวแซงบีบน้ำตา ท่านพี่ข้ากลัวเหลือเกินข้าได้ยินว่ามีลิงหน้าขนคนหนึ่งชื่อซุนหงอคงที่เคยอาละวาดบนสวรรค์กำลังเดินทางมาทางนี้ ปีศาจหมูหัวเราะกึกก้องจนพุงสั่น ฮ่าฮ่าไอ้ลิงนั่นนะหรือฮ่าฮ่ามันก็แค่ลิงคอกม้า เจ้าไม่ต้องกลัว ข้าคนนี้คือจอมพลเทียนเผิง อดีตผู้ดูแลทัพเรือสวรรค์ 80,000 นาย แม้แต่เทพหลางยังต้องเกรงใจข้า งั้นหรือจ๊ะ งั้นลองดูไอ้ลิงคอกม้านี่หน่อยเป็นไง ปึ้งหงอคงคืนร่างเดิมกลางอากาศ พร้อมกับงัดกระบองทองวิเศษใหญ่ฟาดเปรี้ยงเข้าที่ไหล่ของปีศาจหมู จนมันกระเด็นทะลุหน้าต่างห้องหอลงไปที่ลานบ้าน ไอ้ลิงแสบเจ้าหลอกข้า ปีศาจหมูโกรธจนหน้าดำหน้าแดง เขาเรียกอาวุธคู่ใจคราดก้าวซี่ออกมา อาวุธชิ้นนี้ทำจากเหล็กสวรรค์ชั้นดี และมีฤทธิ์เดชไม่แพ้กระบองทอง ทั้งสองปะทะกันอย่างดุเดือด หงอคงใช้ความว่องไวตีลังกาหลบหลีก ส่วนปีศาจหมูใช้พละกำลังมหาศาล จามคราดลงพื้นจนแผ่นดินแยก ศึกนี้มีทั้งความมันและความตลก เพราะปีศาจหมูมักจะเสียท่าเพราะพุงพลุยๆของตัวเองจนล้มกลิ้งล้มหงาย ยอมแพ้เถอะเจ้าหมูก่อนที่ข้าจะจับเจ้าไปทำหมูหัน หงอคงเยาะเย้ยพลางขี่เมฆวนรอบตัวคู่ต่อสู้ หน่อยข้าไม่แพ้หรอกทว่าเมื่อเขาได้ยินชื่อของพระถังซัมจั๋งจากปากของหงอคงเขาก็ชะงักไปทันที อะไรนะ ท่านอาจารย์ที่มาจากดินแดนถังงั้นหรือ พระโพธิสัตว์กวนอิมสั่งให้ข้ารออยู่ที่นี่เพื่อติดตามท่านไปแสวงบุญ เจ้าเนี่ยนะจะไปแสวงบุญ หน้าตาแบบนี้จะไปเป็นพระหรือไปเป็นภาระกันแน่ หน้าตาแบบนี้จะไปเป็นพระหรือไปเป็นภาระกันแน่ สุดท้ายเมื่อพระถังซัมจั๋งเดินเข้ามา ปีศาจหมูก็ทิ้งคราด แล้วก้มกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ทันที เขาเล่าความจริงว่าตนถูกสาปจากสวรรค์เพราะไปลวนลามนางฟ้าฉางจนต้องมาเกิดในท้องหมู และรอคอยโอกาสไถ่บาป พระถังซัมจั๋งยิ้มอย่างเมตตา ในเมื่อเจ้าสำนึกผิด เราจะรับเจ้าเป็นศิษย์และตั้งชื่อให้เจ้าว่าตือโป้ยก่าย เพื่อเตือนใจให้เจ้าถือศีล 8 และลดละกิเลส ขอบพระคุณอาจารย์ ต่อไปนี้ข้าจะดูแลเสบียงและม้าเอง แต่ขอข้ากินอิ่มๆหน่อยนะอาจารย์ ตือโป้ยไก่ยิ้มจนตาหยีหงอคงกอดอกมองศิษย์น้องคนใหม่พลางสายหัวเฮ้องานนี้ข้าเหนื่อยแน่ อาจารย์นอกจากต้องคอยระวังปีศาจแล้ว ยังต้องมาคอยระวังไอ้หมูหื่นนี่อีก และการเดินทางของ1พระ1ลิง1หมูก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยมีเสียงหัวเราะและเสียงเถียงกันไปตลอดทาง ฉันหิวจะตายอยู่แล้ว ได้โปรดช่วยหาอะไรกินให้ฉันหน่อย
อ้วนจังเลยนะหมูหงอคงอย่ามาแซวกันแบบนี้นะ หมูจะเดินทางกันต่อไหม สดชื่นจังเลยครับอาจารย์ ดีมากมาหยุดพักสักหน่อย ดูแผนที่สิครับ ทางแยกอยู่ข้างหน้า แสงแดดยามบ่ายส่องกระทบผิวน้ำที่ดูแปลกประหลาดเบื้องหน้า คณะเดินทางทั้ง3ชีวิตและ1ม้าขาว หยุดยืนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำหลิวซาเหอ หรือแม่น้ำทรายไหล มันไม่ใช่แม่น้ำธรรมดาที่มีน้ำใสไหลเย็น แต่กลับเป็นกระแสน้ำวนที่ผสมปนเปไปด้วยทรายสีเหลืองละเอียด ทอดยาวสุดลูกหูลูกตากว่า800 ลี้ ความน่าสะพรึงกลัวของมันถูกจารึกไว้บนหลักหินริมฝั่งว่า ขนนกยังจมดิ่ง ใบไม้ยังมิอาจลอย อาจารย์ข้าว่าเราอ้อมไปทางอื่นดีไหม ตือโป้ยก่ายบนพึมพำพลางพาดกราดก้าวซี่ไว้บนบ่า น้ำก็ขุ่นทรายก็เยอะ แถมกว้างขนาดนี้ข้าว่าม้าขาวคงว่ายไม่ไหวหรอก เจ้าหมูขี้คลาดซุนโงคงแขวะสิทธิ์น้อง มีข้าอยู่นี่จะกลัวอะไร เดี๋ยวข้าจะตรวจดูเองว่ามีปีศาจซ่อนอยู่หรือเปล่า โง่คงเพ่งเนตรอัคคีทองคำมองลงไปใต้กระแสน้ำวนทันใดนั้นเองผิวน้ำที่เคยหมุนวนกลับระเบิดออกเป็นเสียงๆร่างมหึมาสีฟ้าครามประดุจน้ำลึกพุ่งทะยานขึ้นมาเหนือผิวน้ำปีศาจตนนี้มีผมสีแดงเพลิงฟูกระเซิงดวงตากลมโตดุจตะเกียงและที่น่าสยดสยองที่สุดก็คือสร้อยคอที่มันสวมอยู่ซึ่งร้อยด้วยหัวกะโหลกมนุษย์ถึง9หัวส่งเนื้อพระถังซัมจั๋งมาให้ข้ากินเสียดีๆปีศาจไพรน้ำคำรามพลางควงทวนไม้เท้าเดือนเสี้ยวพุ่งเข้าจู่โจมโง่คงผลักพระถังซัมจั๋งให้หลบหลังโขดหินก่อนจะกระโจนเข้าปะทะเสียงกระบองทองนินยาฟาดเข้ากับทวนเหล็กดังสนั่นหวั่นไหวไปทั้งคุ้งน้ำการต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดแต่ทว่าเมื่อพรายน้ำเริ่มเสียท่าให้กับการโจมตีอันรวดเร็วของโง่คงมันก็มุดหายลงไปในแม่น้ำทรายไหลทันทีหน่อยแน่จริงโผล่หัวออกมาสิโง่คงตะโกนด่าอยู่ริมฝั่งโป๋ยกายถึงตาเจ้าแล้วโง่คงสั่งเจ้าเคยเป็นจอมพลเรือสวรรค์วิชาทางน้ำของเจ้าเป็นหนึ่งในใต้ล่าจงลงไปลากตัวมันขึ้นมาให้ข้าทุบเดี๋ยวนี้ตื่อโป๋ยไก่ทำหน้ามุ้ยแต่ขัดบัญชาไม่ได้เขากระโดดลงไปในน้ำทรายไหลพุงพลุยของเขาแหกว่ายอย่างคล่องแคล่วผิดกับรูปร่างการต่อสู้ใต้น้ำกินเวลานับชั่วโมงพรายน้ำและปีศาจหมูผลัดกันรุกรับจนน้ำทรายขุ่นคลั่งไปหมดในที่สุดตือโป้ยก่ายก็แกล้งแพ้เพื่อล่อให้ปีศาจพรายน้ำตามขึ้นมาบนบกเมื่อพรายน้ำพุ่งพรวดขึ้นมาโง่คงที่ดักรออยู่ก็เงื้อมกระบองยักษ์หมายจะฟาดให้แหลกคามืออย่าเพิ่งฆ่าเขาเสียงกังวานจากฟากฟ้าดังขึ้นพร้อมกับการปรากฏกายของมู่จ้าศิษย์ของพระโพธิสัตว์กวนอิมพรายน้ำเมื่อเห็นคนของพระโพธิสัตว์ก็ทิ้งอาวุธและก้มกราบทันทีมู่จ้าจึงเล่าความจริงให้ทุกคนฟังว่าปีศาจตนนี้แท้จริงคือขุนพลคุ้มกันม่านบนสวรรค์แต่ทำพลาดพลั้งทำจอกหยกของยักษ์เสียนแตกจึงถูกเนรเทศลงมากะโหลก9หัวที่คอเขานั้นหมู่จ้าชี้ไปที่สร้อยคืออดีตพระธรรมทูต9คนที่พยายามจะข้ามแม่น้ำนี้เพื่อไปอัญเชิญพระไตรปิฎกแต่ไม่สำเร็จและตอนนี้เขารอคอยที่จะเป็นศิษย์ของพระถังซัมจั๋งเพื่อไถ่บาปเมื่อทราบความจริงพระถังซัมจั๋งจึงก้าวออกมาด้วยความเมตตาท่านประคองพรายน้ำขึ้นมาแล้วกล่าวว่าในเมื่อเจ้ามีใจมุ่งมั่นจะแสวงบุญเราจะรับไว้และขอตั้งชื่อให้เจ้าว่าซัวเจ๋งที่แปลว่าผู้ตื่นรู้ในความสะอาดบริสุทธิ์ซัวเจ๋งโกนศีรษะรับศีลและใช้หัวกะโหลก9หัวนั่นเองร่วมกับน้ำเต้าวิเศษของมู่จ้าก่อตัวเป็นเรือกะโหลกที่สามารถลอยข้ามแม่น้ำทรายไหลที่ขนนกยังจมได้สำเร็จโง่คงมองดูศิษย์น้องคนที่3ที่มีท่าทางเคร่งขรึมและดูพึ่งพาได้ที่สุดค่อยยังชั่วหน่อยมีคนมาช่วยข้าแบกสัมภาระแล้วไอ้หมูโป้ยไก่จะได้เลิกบ่นสักทีบัดนี้คณะแสวงบุญสมบูรณ์แบบแล้ว1พระผู้มีเมตตา
1 ลิงผู้ปราดเปรียว 1 หมูผู้ร่าเริง และ 1 พรายน้ำผู้ซื่อสัตย์พวกเขาพร้อมแล้วที่จะเผชิญกับบททดสอบที่โหดและหินยิ่งกว่าเดิมในดินแดนตะวันตกตะวันเริ่มลับขอบฟ้าย้อมท้องฟ้าเป็นสีส้มอมม่วงคณะแสวงบุญทั้ง4เดินเท้ามาจนถึงหุบเขาที่เขียวขจีผิดหูผิดตาท่านใดนั้นท่ามกลางหมอกจางๆพวกเขาได้เห็นคฤหาสน์หลังมหึมาตั้งตระหง่านอยู่ตัวบ้านทำจากไม้หอมแกะสลักลวดลายวิจิตรบรรจงหลังคามุงด้วยกระเบื้องเคลือบเงาวับราวกับวังของเศรษฐีผู้มั่งคั่งอาจารย์ดูนั่นสิกลางป่าลึกแบบนี้มีคฤหาสน์สวยๆด้วยคืนนี้เราไม่ต้องนอนตากน้ำค้างแล้วตือโป้ยไก่ตาลุกวาวพลางลูบพุงที่ส่งเสียงร้องโครกครากซุนหงอคงหลี่เนตรอัคคีทองคำมองอย่างพินิจเขาเห็นรังสีบางอย่างที่ดูสูงส่งจนเกินไปแวบหนึ่งเขารู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่บ้านคนธรรมดาแต่พญาวานอนกลับยิ้มกริ่มในใจและไม่ได้บอกใครเพราะอยากจะรู้ว่าศิษย์น้องคนใหม่และคนเก่าจะมีความอดทนต่อกิเลสได้แค่ไหนเมื่อก้าวเข้าไปในคฤหาสน์พวกเขาได้รับการต้อนรับจากหญิงม่ายผู้เลอโฉมคนหนึ่งนางอ้างว่าเป็นเจ้าของบ้านที่ร่ำรวยมหาศาลและมีลูกสาวที่สวยปานนางฟ้าอีก3 คนนามว่าเจินเจินชูชูและเอี้ยนเอี้ยนท่านได้เท้าทั้ง4หญิงม่ายเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานบ้านของข้ามีสมบัติกินใช้ไป10 ชาติก็ไม่หมดแต่ข้าขาดชายหนุ่มมาดูแลกิจการหากท่านยอมละทิ้งการแสวงบุญแล้วมาแต่งงานกับลูกสาวทั้ง3ของข้าและตัวข้าเราจะอยู่อย่างสุขสบายไปชั่วชีวิตพระถังซัมจั๋งรีบพนมมือหลับตาลงทันทีอาตมามุ่งมั่นสู่ชมพูทวีปกิเลสเหล่านี้มิอาจสั่นคลอนศรัทธาได้สัวเจ๋งยืนนิ่งดุจหินผาข้าสัญญาว่าจะติดตามอาจารย์ข้าไม่สนใจเรื่องทางโลกส่วนหงอคงน่ะหรือเขาแซงทำเป็นแคะหูแล้วหาวอดข้าเป็นลิงนะเมียคนคงไม่ไหวหรอกท่านยายแต่ทว่าตือโป้ยไก่กลับมีอาการที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิงสัทีเดียวเขาอ้าปากค้างน้ำลายสอตาเชื่อมเยิ้มมองดู3 สาวงามที่เดินออกมาจากหลังม่านใบหน้าของเจ้าหมูสลับสีจากขาวเป็นแดงด้วยความเขินอายและกิเลสที่พุ่งพล่านอาจารย์ครับโป๋ยไก่กระซิบข้างหูพระถังซัมจั๋งถ้าอาจารย์กับศิษย์พี่ไม่เอาข้าว่าข้าพอจะเสียสละอยู่ที่นี่เพื่อดูแลพวกนางได้นะจะได้ไม่ต้องทิ้งบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ไปให้เสียเปล่าหงอคงหัวเราะร่า เจ้าหมูหืนเจ้าอยากเป็นเจ้าบ่าวขนาดนั้นเลยหรือในที่สุดเมื่อทุกคนยืนยันจะเดินทางต่อยกเว้นโป้ยไก่ที่แอบไปเจรจาลับหลังกับหญิงม่ายนางจึงบอกให้เขาเข้าไปในห้องหอเพื่อเลือกเจ้าสาวโดยมีข้อแม้ว่าเขาต้องสวมเสื้อคลุมไหมมงคลเพื่อทำพิธีโป๋ยไก่ดีใจจนเนื้อเต้นเขาทำหน้า over acting ยิ้มจนหูแทบชิดกันรีบสวมเสื้อคลุมสีสวยที่นางมอบให้ทันทีแต่ทันทีที่ผูกเชือกเสื้อคลุมนั้นกลับกลายเป็นเชือกมัดเซียนที่รัดแน่นจนเขาหายใจไม่ออกโอ้ยทำไมมันรัดแบบนี้ล่ะน้องหญิงช่วยพี่ด้วยโป๋ยไก่ร้องลั่นแสงสว่างวาบพุ่งผ่านท้องฟ้าคฤหาสน์ที่สวยงามมาลายหายไปในพริบตาเหลือแต่ป่ารกชัดเช้าวันรุ่งขึ้นพระถังซัมจั๋งหงอคงและซัวเจ๋งตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองนอนอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่และได้ยินเสียงร้องขอช่วยเหลือดังมาจากกิ่งไม้ด้านบนพวกเขาเงยหน้าขึ้นไปเห็นตือโป้ยไก่ถูกมัดห้อยหัวโต๋งเต๋งอยู่บนต้นไม้ในสภาพที่น่าอเนจอนาถเสื้อผ้าหลุดลุ่ยพุงพลุยๆของเขาสั่นไปมาตามแรงดิ้นบนต้นไม้มีดีกาแผ่นหนึ่งแปะไว้เขียนด้วยลายพระหัตถ์ของพระโพธิสัตว์ว่าการเดินทางสู่ตะวันตกต้องใช้ใจที่บริสุทธิ์หากมัวแต่หลงในรูปรสกลิ่นเสียงก็ยากจะถึงจุดหมายครั้งนี้ถือเป็นบทเรียน เป็นไงล่ะเจ้ามหาบุรุษผู้เสียสละแต่งงานสนุกไหมเจ้าบ่าวจมูกหมูของข้าศิษย์พี่ช่วยข้าลงไปเถอะข้าเข็ดแล้วจริงๆต่อไปข้าจะไม่มองสาวที่ไหนอีกแล้วโป๋ยไก่คร่ำครวญหน้าตาเยเกสุดชีวิตพระถังซัมจั๋งถอนหายใจด้วยความเมตตา
โป้ยก่ายใจที่อ่อนแอคือกำแพงที่สูงที่สุดบนเส้นทางนี้ เจ้าจงใช้ความอับอายครั้งนี้เป็นแรงผลักดันเถิดหลังจากช่วยโป้ยก่ายลงมาได้คณะเดินทางก็มุ่งหน้าต่อการเดินทางมุ่งหน้าสู่ทิศตะวันตกนำพาคณะแสวงบุญมาถึงวิหารอูจวงกวนวิหารขนาดมหึมาที่ตั้งอยู่บนยอดเขาว่านเซ้าซานบรรยากาศรอบทิศเต็มไปด้วยเมฆหมอกสวรรค์และกลิ่นอายของความเป็นอมตะเจ้าของวิหารแห่งนี้คือท่านเจิ้นหยวนต้าเซียนบรรพชนแห่งเซียนบนโลกมนุษย์ผู้เป็นสหายสนิทของเหล่าเทพชั้นสูงก่อนที่ท่านเจิ้นหยวนจะเดินทางไปร่วมงานเลี้ยงสวรรค์ท่านได้สั่งศิษย์เอก2 คนคือชิงฟงและหมิงเย่ให้เตรียมผลโสมคนหรือเหยินซนกัวไว้ต้อนรับพระถังซัมจั๋งซึ่งผลไม้นี้ถือเป็นของวิเศษที่สุดใน3 โลกเพราะ10,000 ปีจะออกผลเพียง30 ลูกและใครที่ได้กินจะมีอายุยืนยาวถึง 47,000 ปีกิเลสที่มาในรูปของทารกเมื่อชิงฟงและหมิงเย่ประคองถาดทองคำที่มีผลโสมคน2 ผลมาถวายพระถังซัมจั๋งท่านถึงกับผงะถอยหลังด้วยความหวาดกลัวใบหน้าของท่านฉายแววหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัดประโศกนี่มันเด็กทารกชัดๆอาตมาเป็นพระจะให้กินเนื้อเด็กได้อย่างไรพระถังพนมมือตัวสั่นพลางหลับตาแน่นแม้ศิษย์ทั้งสองจะอธิบายว่ามันคือผลไม้ที่หน้าตาเหมือนเด็กอายุ3 วันแต่มหาบุรุษผู้เมตตาก็ยังยืนยันปฏิเสธชิงฟงและหมิงเย่จึงนำผลไม้นั้นไปแอบกินกันหลังวิหารโดยไม่รู้เลยว่ามีสายตาคู่หนึ่งแอบดูอยู่ตลอดเวลาตื่อโป้ยก่ายที่แอบได้ยินเรื่องสรรพคุณของผลไม้ถึงกับน้ำลายไหลยืดทำหน้า over acting ตาโตเท่าไข่ห่านพลางวิ่งไปสะกิดซุนโง่คงที่กำลังนอนแท็กก้านหญ้าอย่างสบายอารมณ์ศิษย์พี่ท่านรู้ไหมว่าในวิหารนี้มีของดีกินแล้วอายุยืน10,000 ปีท่านเก่งกาจระดับถล่มสวรรค์แค่แอบเด็ดมาสัก 3-4 ลูกคงไม่เกินความสามารถหรอกนะจ๊ะโป้ยก่ายทำท่ากระซิบกระซาบแต่เสียงดังไปครึ่งป่าโง่คงยิ้มกริ่มความซนที่ซ่อนอยู่ใต้รัดเกล้าเริ่มทำงานเจ้าหมูขี้ตะกละเห็นแก่ที่ข้าก็อยากลองชิมเหมือนกันจัดไปโง่คงใช้วิชาพรางตัวลอบเข้าไปในสวนต้องห้ามเขาเห็นต้นโสมคนสูงเสียดฟ้ากิ่งก้านแผ่ขยายดูน่าเกรงขามเขาหยิบไม้เคาะทองคำที่ขโมยมาทุบผลโสมคนร่วงลงมา3 ผลแต่ละผลที่หล่นลงมาโง่คงต้องรีบเอาผ้าไหมรับไว้เพราะหากผลโสมคนสัมผัสพื้นดินมันจะมุดหายไปในทันทีโง่คงโป้ยก่ายและซัวเจ๋งแอบล้อมวงกินผลโสมคนกันอย่างอร่อยโป้ยก่ายกินเร็วขนาดที่ว่ายังไม่ทันรู้รสก็กลืนลงท้องไปเสียแล้วแต่ความลับไม่มีในโลกเมื่อชิงฟงและหมิงเย่พบว่าผลไม้หายไปพวกเขาตรงดิ่งมาด่าทอคณะแสวงบุญถึงหน้าห้องพักด้วยวาจาหยาบคายถึงหน้าห้องพักไอ้ลิงขโมยไอ้พระลวงโลกพวกเจ้ามัน18 มงกุฎพวกเขาพ่นคำด่าพร้อมทำหน้าตาดูถูกเหยียดหยามแบบโอเวอร์สุดๆโง่คงที่พยายามอดทนอดกลั้นจนขมับปูดปูมรัดเกล้าทองคำเริ่มรัดแน่นตามอารมณ์ที่พุ่งพล่านจนในที่สุดเขาก็ระเบิดออกมาข้าอุตส่าห์เงียบแล้วนะในเมื่อพวกเจ้าหวงนักก็ไม่ต้องมีมันเลยโง่คงคว้ากระบองทองนินยาขยายขนาดจนใหญ่ยักษ์แล้วฟาดโครมเดียวลงที่โคนต้นโสมคน1,000 ปีจนถอนรากถอนโคนมิเพียงเท่านั้นเขายังทำลายสวนและวิหารจนพินาศย่อยยับก่อนจะพาอาจารย์และศิษย์น้องเหาะหนีไปในความมืดทว่าหนีไปได้ไม่ไกลท่านเจิ้นหยวนต้าเซียนก็กลับมาที่วิหารเมื่อเห็นต้นไม้ล้ำค่าถูกทำลายท่านก็กริ้วจัดจนแผ่นดินสะเทือนท่านเหาะตามคณะแสวงบุญมาทันแล้วสะบัดแขนเสื้อครอบจักรวาลเพียงครั้งเดียวฟิวร่างของพระถังโง่คงโป้ยก่ายและซัวเจ๋งถูกดูดเข้าไปอยู่ในแขนเสื้อของท่านเซียนอย่างง่ายดายเหมือนฝุ่นผงโง่คงที่ว่าเก่งกาจยังต้องอึ้งเมื่อพบว่าวิชาของตนไร้ผลต่อหน้าเซียนบรรพชนผู้นี้ซุนโง่คงหากเจ้าไม่สามารถทำให้ต้นโสมคนกลับมามีชีวิตได้ภายใน3 วันข้าจะถลกหนังเจ้าและทอดอาจารย์ของเจ้าในน้ำมันเดือดเจิ้นหยวนประกาศกล้าว
โง่คงที่บัดนี้ทำหน้าตาวิตกกังวลแบบสุดกฤตพยายามดีบตัวออกจากแขนเสื้อเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากเหล่าเทพทั่วจักรวาลแต่ไม่มีใครกล้าสู้กับเจิ้นหยวนจนกระทั่งเขาต้องบากหน้าไปหาพระโพธิสัตว์กวนอิมจงนำต้นโสมคนนี้ไปปลูกใหม่เถิดเจ้าลิงตัวแสบ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ สายอิ๋วตอนต่อไปกำลังจะมา กดติดตามด้วยนะ